หมาตัวนี้ดูเหมือนโชคชะตาเล่นตลก มันได้พลัดตกน้ำไปแต่โชคยังดีที่มีชาย2 คนเห็นเข้าเลยรีบเข้ามาช่วยทันที ตอนแรกพวกเขาพยายามใช้ไม้ถูพื้นหวังจะให้เจ้าหมาเกาะไว้ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายเลย จนมีฮีโร่คนหนึ่งตัดสินใจกระโดดลงไปแบบไม่คิดชีวิต ซึ่งเขาพยายามดันเจ้าหมาให้ไปใกล้ฝั่ง และมีชาย2 คนรอรับเขาและเจ้าหมาอยู่ พอเขาจับไม้ถูพื้นได้แล้วชายทั้งสองก็ไม่ลังเลที่จะดึงเจ้าหมาขึ้นมาก่อน และสุดท้ายก็ดึงฮีโร่ของเจ้าหมาขึ้นมา สุดท้ายนี้ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเจ้าหมาก็รอดมาได้อย่างปลอดภัยเพราะน้ำใจของทีมเล็กๆกลุ่มนี้